ช่างครับเช็ครถให้ผมหน่อยครับรถเป็นอะไรมาล่ะครับตั้งแต่ผมถอยรถคันนี้มาเวลาสตาร์ทรถอ่ะมันจะมีสิ่งแปลกๆยังไงไม่รู้ครับเสียงแบบไหนเหรอครับพอสตาร์ทปุ๊บเสียงมันจะดังว่ามึงจะไปไหน